สวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะในคลิปนี้นะคะพี่กันจะมาพร้อมกับ6เรื่องค่ะที่คุณพ่อคุณแม่ห้ามบังคับลูกเด็ดขาดค่ะเพราะอาจจะเกิดผลเสียระยะยาวค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กันค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะหวังดีกับลูกนะคะอยากให้ลูกนะคะแข็งแรงเป็นเด็กดีเจริญเติบโตที่ดีมีความเฉลียวฉลาดนะคะก็เลยทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเผลอที่จะบังคับลูกนะคะให้ทำตามในสิ่งที่ถูกที่ควรที่คุณแม่เห็นว่าเหมาะสมค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะการบังคับลูกในเรื่องบางเรื่องนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียตามมาค่ะโดย6เรื่องนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรบังคับลูกเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียระยะยาวนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะแรกค่ะอย่าบังคับให้ลูกนอนนะคะโดยเฉพาะช่วงแรกของการที่เราฝึกให้ลูกเขานอนเป็นเวลานะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องใช้เวลากับการฝึกให้ลูกเข้านอนนะคะพยายามปรับช่วงเวลาให้ได้ค่ะเช่นนะคะก่อนเข้านอนครึ่งชั่วโมงนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรจะพาลูกเข้าห้องปรับไฟสลัวอ่านนิทานทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายนะคะที่บ่งบอกว่าใกล้ถึงเวลานอนให้กับลูกนะคะเขาจะค่อยๆเรียนรู้ค่ะการฝึกแบบนี้นะคะก็จะทำให้ลูกผ่อนคลายก่อนนอนแล้วก็จะนอนหลับได้ง่ายตรงกันข้ามถ้าคุณพ่อคุณแม่บังคับนะคะโดยที่ไม่มีกิจกรรมล่วงหน้าไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะบังคับว่าลูกต้องนอนนะคะก็จะทำให้ก็จะต่อต้านหรือว่ารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักค่ะข้อที่2ค่ะอย่าบังคับให้ลูกกินค่ะโดยเฉพาะช่วงเริ่มอาหารตามวัยนะคะกับการคุณพ่อคุณแม่ควรจะชื่นชมนะคะถ้าเห็นว่าลูกกินได้เยอะขึ้นจาก 2-3 คำเป็น 5-6 คำนะคะช่วงแรกนะคะพี่กันเน้นเสมอค่ะแรกเกิดถึง1 ปีให้ลูกกินนมนะคะเป็นอาหารหลักนะคะข้าวหรืออาหารตามวัยเนี่ยยังเป็นแค่อาหารเสริมนะคะไม่จำเป็นต้องบังคับให้เขากินหมดชามนะคะให้เขากินเท่าที่เขาอยากกินค่ะถ้าเราบังคับลูกนะคะก็ผลให้ลูกเป็นเด็กกินยากค่ะข้อที่3นะคะอย่าบังคับให้ลูกเรียนในสิ่งที่ลูกไม่ชอบค่ะเชื่อว่าหลายครอบครัวนะคะก็ตั้งความหวังให้กับลูกค่ะอยากให้ลูกเป็นเด็กเก่งนะคะได้เรียนในสิ่งที่คาดหวังอนาคตที่ดีนะคะเก่งในหลายๆด้านค่ะจึงพยายามให้ลูกเรียนในสิ่งต่างๆมากมายค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตค่ะว่าลูกนะคะชอบในสิ่งที่เรียนหรือเปล่าที่คุณพ่อคุณแม่พาไปเรียนไหมเช่นพาไปเรียนจินตคณิตพาไปเรียนว่ายน้ำพาไปเรียนเปียโนเรียนศิลปะต้องดูว่าลูกชอบไหมนะคะถ้าดูแล้วนะคะถ้าว่าลูกไม่ชอบควรจะคุยกับลูกค่ะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะให้ลูกมีโอกาสในการตัดสินใจบ้างนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะตั้งเป้าหมายร่วมกันก็ได้ค่ะว่าลูกจะเรียนจนถึงเมื่อไรลูกจะทำวันละขนาดไหนนะคะพี่กันยกตัวอย่างลูกพี่กันนะคะน้องจินนาค่ะน้องจินนาพี่กันพาไปเรียนจินตคณิตนะคะน้องจินนาอายุ5 ขวบครึ่งที่พาไปเรียนจินตคณิตนะคะทีนี้พี่ก็สังเกตว่าลูกเขาจะมีปัญหาในการเรียนจินตคณิตนะคะเขาเรียนแล้วเขาจะทำได้ไม่เร็วนะคะแล้วก็ทำได้ไม่ดีนะคะเท่ากับวิชาอื่นที่เขาเรียนนะคะทีนี้พี่ก็คุยกับครูที่ผู้สอนนะคะรวมทั้งคุยกับน้องจินนาค่ะว่าหนูอยากเรียนต่อไหมอยากไปต่อไหมแม่ไม่บังคับลูกให้ลูกเป็นคนเลือกนะคะเขาก็เลือกที่จะไปต่อแต่พี่ก็ไปคุยกับคุณครูค่ะคุณครูก็บอกว่าน้องเรียนได้แต่น้องอาจจะต้องไปช้ากว่าคนอื่นพี่ก็เข้าใจนะคะลูกไปส่งลูกนะคะลูกไม่ต้องทำเยอะค่ะลูกทำแค่2 แถวแม่ก็โอเคนะคะพี่ก็ขอครูว่าไม่ขอให้ลูกกลับมาทำจินตคณิตที่บ้านนะคะไม่ต้องเร่งค่ะไปเรื่อยๆค่ะทำได้แค่ไหนที่โรงเรียนก็ทำแค่นั้นค่ะและเมื่อเวลาผ่านไป 3-4 เดือนพี่กลับพบว่าน้องจินนาเริ่มมีความสุขกับการเรียนจินตคณิตนะคะจากที่ทำครั้งละ2 แถวนะคะก็เป็น 4-5 แถวค่ะแล้วก็เริ่มทำได้มากขึ้นแล้วก็ไปได้เร็วขึ้นค่ะข้อที่4ค่ะอย่าบังคับให้ลูกแบ่งปันค่ะบ่อยครั้งเราก็จะเห็นคุณพ่อคุณแม่สอนลูกนะคะว่าให้แบ่งปันของให้เพื่อนแบ่งปันของให้น้องทั้งที่ลูกเนี่ยค่ะเขารักแล้วก็หวงของตัวเองเขายังไม่อยากให้ของเขากับใครไม่เต็มใจนะคะแม่ทราบไหมคะสิ่งของเล็กๆของลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือขนมนะคะเป็นของที่มีค่าสำหรับเขานะคะห่วงของเขานะคะเพราะว่าเป็นของมีค่าสำหรับเขาคุณพ่อคุณแม่ต้องค่อยๆอธิบายนะคะหรือสอนให้เขาเข้าใจค่ะการแบ่งปันนะคะดียังไงแล้วเขาจะมีความสุขยังไงจากการที่แบ่งปันของให้ผู้อื่นค่ะหรือนะคะถ้าเป็นของเล่นสาธารณะหรือว่าสนามเด็กเล่นนะคะถ้าลูกเล่นชิงช้าอยู่อันนี้นะคะแต่เขาไม่แบ่งเพื่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะหลอกล่อเขาด้วยของเล่นชิ้นใหม่ค่ะเช่นหนูอาจจะเล่นอีก5 นาทีนะเดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นม้าหมุนตรงนู้นนะคะเขาอาจจะสนใจม้าหมุนนะคะแล้วก็ยอมแบ่งชิงช้าให้กับเพื่อนค่ะข้อที่5ค่ะอย่าบังคับให้ลูกขอโทษค่ะหากว่าลูกไม่รู้สึกผิดจริงๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยสอนค่ะแล้วให้
พูดให้เขาเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกไหมให้เขายอมรับในสิ่งที่เขาทำนะคะถ้าเขายอมรับนะคะแล้วก็ถามเขาว่าแบบนี้หนูควรจะขอโทษไหมถ้าเขาบอกว่าเขาควรจะขอโทษนะคะก็ให้เขาได้พูดคำขอโทษออกมาด้วยความเต็มใจค่ะและข้อที่ 6 ค่ะอย่าบังคับให้ลูกเลิกเล่นเกมหรือเล่นอินเทอร์เน็ตดูคลิปดู YouTube นะคะแต่ควรเป็นการตั้งกติกาค่ะว่าเราจะดูกันกี่นาทีนะคะดูกี่คลิปนะคะเพราะถ้าบังคับเขานะคะอาจทำให้เขาแอบไปใช้เกมหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองนะคะเราก็ไม่อยู่ในทำให้ไม่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่นะคะเวลาที่ลูกเล่นเกมหรือดูอินเทอร์เน็ตคุณพ่อคุณแม่จะต้องให้ลูกอยู่ในสายตานะคะจะได้รู้ว่าเขาดูคลิปอะไรปลอดภัยไหมแล้วก็อาจจะพูดถึงเนื้อหาในคลิปว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมให้เขาฟังได้ถ้าเราไปบังคับเขานะคะเราก็จะพลาดโอกาสในการรู้เลยค่ะว่าเขาเล่นเกมอะไรหรือว่าดูคลิปอะไรนะคะค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนะ6 ข้อที่ไม่ควรบังคับลูกค่ะใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ